ริงๆเพชรอยากจะเหวี่ยงตัวเองออกจากวงการแฟชั่นแต่พอเราโตขึ้นน่ะเราเรียนรู้ที่จะตีความแล้วเราก็สามารถที่จะสื่อสารแฟชั่นที่เป็นเราได้สิ่งที่เพชรมี passion สูงมากๆอ่ะคือเวลาที่ได้เห็นคนเขาดูดีขึ้นจริงๆด้วยลุคง่ายๆก็ดูโบว์ขึ้นได้จริงๆถ้าเราเลือกจิวเวลรี่สักชิ้นอ่ะแล้วมันสามารถเปลี่ยนคาแรคเตอร์ได้เลยด้วยความที่เพชรเป็นคนเร็วมากๆวันหนึ่งต้องทำอะไรหลายอย่างเวลาเราหยิบอะไรแล้วอ่ะเราต้องหยิบอะไรที่มันเป็นคาแรคเตอร์ของเราเหมือนกับเวลาไปใส่ Tiffany Hardware ไปรู้สึกถึงความ strong resilient ในแบบของเรานิวยอร์กมันคือเมืองแห่งความฝันและเพชรเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันตอนที่เพชรกลับมากรุงเทพเพชรคิดเสมอว่าจะทำยังไงนะให้เรากลับไปได้อีกและ culture ความเป็นไทยมันอินสไปร์เพชรตลอดและเสมอมาเลยค่ะเพชรเป็นไงบ้างช่วงนี้ก็ดีค่ะช่วงนี้ก็เรื่อยๆเนาะปีนี้ก็ค่อนข้างแบบสโลว์นิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังสนุกอยู่ยังแพชชั่นอยู่ก็ประมาณนั้นพี่ฝนเพราะจริงๆรู้สึกว่าช่วงนี้ก็ดูสดใสได้พักผ่อนได้อะไรใดๆใช่มันก็เป็นแบบตามช่วงเวลาแหละปีนี้เราก็แบบเริ่มว่าแพลน ahead of time มากขึ้นปีที่แล้วมันก็จะเป็นแบบ spontaneous เยอะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเหนื่อยกว่าแต่ปีนี้เราก็จะแพลนว่าเราอยากทำอะไรปีนี้แล้วก็สิ่งที่เรามุ่งเน้นว่าปีนี้เราอยากจะทำอะไรมันก็เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นแต่ตั้งเปิดปีมานี่เป็นครั้งแรกที่เรามาเจอกัน ใช่ แล้วตั้งแต่ที่รู้จักกันมาเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกที่เราไม่ได้สัมภาษณ์กันนั่งคุยกันจริงจังสักทีหนึ่งแล้วบอกได้เลยว่าเป็นออนเนอร์มากๆค่ะชอบมากๆเพราะตื่นเต้นมากๆแบบบอกได้เลยว่าดีใจแล้วก็อยากมามากหลายครั้งแล้วแต่อันนี้เป็นครั้งแรกไงที่แบบตรงเวลาถูกต้องได้จริงๆมันก็เราว่ามันก็เข้ากับคอนเซปต์รายการเราเพราะจริงๆรอบนี้ที่เราชวนเพชรมามันคือรายการ Seven Things That Made Us ซึ่งอันนี้เราทำกับ Tiffany & Co แล้วก็ปกติเราคุยกัน7ข้อเราก็จะแบบแอบไปขุดประวัติทุกคนแหละแล้วเราก็มาคุยกันแต่เนี้ยในฐานะเป็นเพื่อนพวกเราเราก็เลยแบบมาสอบถามมาสนิทเอาความลับมาบอกทุกคนว่ายังไงนะเราแบบสร้างพาธเวย์ของเรายังไงเราทำสร้างแบรนด์ยังไงมีอะไรบ้างที่เราสนใจอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าก็ถือโอกาสดีๆชวนเพชรมาคุยเนาะเรายังไม่เคยถามพี่เพชรตรงๆเลยว่าแบบความชอบด้านแฟชั่นของพี่เพชรมันเริ่มตั้งแต่ตรงไหนวะโหจริงๆแล้วอย่างแรกเลยนะเพชรพยายามจะเหวี่ยงตัวเองออกจากแฟชั่นนะจริงๆแล้วอะคือแบบพยายามมีหลายครั้งในชีวิตที่แบบเราจริงๆเราอยู่แบบมหาลัยจุฬาศิลปกรรมมาก่อนเราก็รู้สึกว่าแฟชั่นมันไม่ตอบโจทย์ตอนนั้นนะเราก็เหวี่ยงตัวเองไปอยู่ซานฟรานว่าแบบอยากเรียนเกี่ยวกับรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยังเกี่ยวกับอาร์ตแต่มันก็มีความฟังก์ชันเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าจริงๆแฟชั่นอะมันทำให้เพชรมองมุมมองแฟชั่นเปลี่ยนไปแล้วกันคือก่อนนั้นเนี่ยเราอาจจะมองว่าแฟชั่นมันคือของแต่งกายเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่พอเราโตขึ้นแล้วเราแบบมีความรู้มากขึ้นแล้วกันในเรื่องของงานอาร์ตอะเราก็รู้สึกว่าแฟชั่นมันคือทุกอย่างรอบตัวแล้วกันมันเลยทำให้รู้สึกว่าสุดท้ายเราก็ยังอยู่ในแฟชั่นแต่เป็นแฟชั่นในมุมที่เราคิดว่าอันเนี้ยคือแฟชั่นในความหมายของเราอะไรแบบเนี้ยก็เลยกลับมาอยู่ในแฟชั่นใหม่ค่ะแล้วตอนไหนที่ตัดสินใจตอนนั้นว่างั้นกลับมาสู่เส้นทางแฟชั่นตอนนั้นพอเพชรไปเรียนในเรื่องของรถยนต์เนาะแบบเราเริ่มอยากเป็นแบบอะไรที่เป็นดีไซน์ที่มันเป็นดีไซน์จริงๆอยากวาดรูปเพราะส่วนตัวเป็นคนชอบวาดรูปมากคืออะไรก็ได้ที่แบบยังอยู่ในเบสที่เราสามารถเป็นอาร์ติสต์ได้เนี่ยเพชรก็เรียนปี1ปี2เนี่ยแล้วทีนี้ปี3มันต้องเลือกสายเหมือนเมเจอร์แล้วเพชรก็รู้สึกว่าแบบยังไงดีอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าของรถเองหรือกราฟิกเองสุดท้ายแล้วว่ามันต้องใช้คอมเยอะมันจะมีการแบบวาดรูปอะไรเงี้ยน้อยลงเรื่อยๆตามแบบมันเป็นแมคานิกมากขึ้นมันเป็นแมคานิกมากขึ้นแล้วมันก็มีในเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้สนใจเพราะฉะนั้นแฟชั่นยังเป็นศาสตร์เดียวที่เรารู้สึกว่ามันมีหลายๆศาสตร์ที่เราแตกออกไปได้แบบพรินท์กราฟิกแฟชั่นเท็กซ์ไทล์อะไรเงี้ยซึ่งมันเลยทำให้รู้สึกว่ายังสนุกอยู่เราก็เลยเลือกเมเจอร์แฟชั่นอีกทีนึงแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เคยออกไปอีกเลยค่ะก็อยู่มาตลอดจนถึงปัจจุบันเอาละถ้าในเมื่อกระโดดเข้ากลับมาแฟชั่นพี่ว่ามันต้องมองเห็นความสวยงามในความหมายของแฟชั่นป่ะเพชร definition ความสวยงามของเพชรว่ายังไงตอนนั้นเพชรคิดว่าแฟชั่นนะมันเปลี่ยนตามอายุวัยแล้วกันว่ามันคืออะไรกันแน่เนาะเพราะว่าเราก็ไม่มีความเดากับคำเนี้ยตลอดว่าเฮ้ยถ้ามีคนบอกว่าเพชรเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์เพชรอาจจะบอกว่าเพชรก็อยากเป็นนะแต่จริงๆเพชรอยากเป็นอาร์ติสต์มากกว่าก็จะแบบเอาตัวเองเป็นแบบ
อาร์ติสต์มากกว่าแต่ในปัจจุบันน่ะเพชรรู้สึกว่าแฟชั่นมันคือความหมายที่แบบสิ่งที่เราสามารถทำประโยชน์ได้ในสิ่งที่เรารู้สึกดีกับมันในทุกๆวันอ่ะหรือง่ายๆเลยรู้สึกว่าแฟชั่นมันคือทุกๆวันของเราอ่ะแต่เราสามารถจะจับอะไรมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของtextiles interior living อะไรต่างๆอ่ะแต่เราจับมาให้มันเป็นแบบ daily life ของเราอ่ะเพชรก็เลยเข้าใจว่าแฟชั่นอันเนี้ยของเรามันคือ just everything ที่มันอยู่ใน daily life มันไม่ใช่แค่เสื้อผ้ารองเท้าหรือสิ่งต่างๆที่เราเรียกว่าแบบมันคือของนุ่งห่มอ่ะมันไม่ใช่แค่นั้นมันใหญ่กว่านั้นเยอะมากก็เลยคิดว่าแฟชั่นในความหมายของเพชรอะมันคือแบบอะไรก็ได้ที่อยู่รอบตัวเราที่เราสามารถจับมาใช้ทุกวันได้ daily life อะไรอย่างเงี้ย แล้ว daily life ของพี่เพชรปกติแต่งตัวยังไงอยากรู้สไตล์ของพี่เพชรถ้าสมมติว่านิยามตัวเองมองตัวเองอย่างเงี้ยเพชรเป็นคนแบบแคชชวลมากๆอย่างที่รู้จักกันนะคะ จริงๆแล้วอ่ะจริงๆเพชรเป็นคนแบบแคชชวลมากกางเกงยีนเสื้อยืดอะไรแบบเนี้ยคือรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรเยอะต่อวันเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะตั้งแต่เช้าจนเย็นอ่ะเพชรจะไม่ค่อยมี occasion ว่าเฮ้ยเราต้องไปงานนี้ตอนกลางคืนเราต้องใส่ชุดแบบนี้ตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นคนไม่ต้องเปลี่ยนชุดขนาดนั้นเพราะฉะนั้นตั้งแต่ day to night อ่ะเพชรจะเป็นอะไรที่ casual ใส่ได้ทุกอย่างแต่อาจจะเปลี่ยนแบบ jewelry accessories หรืออะไรหรือผมหรือหน้าอะไรเงี้ยที่ทำให้มันแบบมันดูดินเนอร์มากขึ้นแต่ว่าดีไซน์เบสไลน์ของลุคทั้งวันอ่ะเพชรจะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ให้มันแบบง่ายที่สุดกับการเดินทางกับการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่แคชชวลสุดอ่ะแล้วเอาจริงๆกางเกงยีนเริ่มต้นวันนี้ก็ใส่กางเกงยีนนะคะทุกครั้งที่เจอพี่เพชรจะเป็นแบบกางเกงยีนหรือไม่ก็แบบทุกอย่างแคชชวลมากแต่ว่าจะเติมด้วยจิวเวลรี่บางอย่างอย่างที่พี่เพชรบอกตอนเติมจิวเวลรี่อะไรเงี้ยพี่เพชรเลือกจิวเวลรี่ยังไงคืออย่างเพชรอะเพชรรู้สึกว่าเพชรเป็นคนแคชชวลเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นจิวเวลรี่เพชรอยากอะไรที่มันแบบโบว์นิดนึงหรืออะไรที่ทำให้เห็นว่าอุ๊ยแต่งตัวนี่อะไรเงี้ยคือเราก็ยังเป็นสายแฟชั่นเนาะแล้วแฟชั่นก็เลยแบบพวกเราก็คือจำเป็นที่จะต้องมีกิมมิคว่าแบบเราก็ยังเป็นคนที่แต่งตัวเพราะฉะนั้นก็จะเลือกจิวเวลรี่ที่มันทำให้เรารู้สึกว่าว้ายแต่งตัวนี่วันนี้อะไรเงี้ยหรือว่าคนเขาอาจจะดูว่าจิวเวลรี่ที่เราใส่บางทีมันแปลกอะแบบวินเทจก็ได้บ้างหรืออะไรที่มันเป็นกลิ่นอายของความแบบสตรองหรืออะไรที่ทำให้รู้สึกว่ามันโดดเด่นขึ้นมาในลุคอันนั้นคือบางทีแล้วเราอาจจะกางเกงยีนเสื้อยืดแต่เชื่อว่าจิวเวลรี่มันทำให้คาแรคเตอร์เปลี่ยนได้อะแบบสมมติตอนเช้าเราใส่ห่วงธรรมดามันดูแบบสามารถไปได้ทั้งวันตอนเย็นเราอาจจะเปลี่ยนเป็นสร้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันทำให้คาแรคเตอร์ของเราเปลี่ยนในช่วงเวลาในวันนั้นแต่ still ว่าก็มีอะไรนะคะอย่างนี้แต่ต้องมีอะไรนะคะต้องโดนทักอะนะแล้วอย่างนี้พอเวลาเพชรเลือกจิวเวลรี่แล้วเพชรมีโทนสีของจิวเวลรี่ที่เพชรชอบไหมหรือ prefer หรือแบบรู้สึกว่ามันไปตามวันอะไรเงี้ยเพชรเป็นคนที่อยู่ในฝั่งโกลด์กับโรสโกลด์อย่างเดียวแบบจะไม่ค่อยใช้ซิลเวอร์ขนาดนั้นด้วยอาจจะคิดว่าสีผิวตัวเองด้วยมั้งแบบเราเข้าอะไรกับที่มันแบบสีทองหรือแบบโรสโกลด์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าจะสังเกตดีๆเพชรจะชอบแบบสแต็กใส่หรือว่าอะไรที่มันเป็นสีที่กำไรข้อมือหรืออะไรเงี้ยที่เราจะชอบให้มันค่อนข้างเยอะหน่อยให้มันมีอะไรอย่างที่บอกว่าเสื้อยืดกางเกงยีนวันนั้นก็ไม่ธรรมดาได้อะเพราะว่าจิวเวลรี่มันเปลี่ยนคาแรคเตอร์เราได้เลยอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็แค่สีทองนั่นแหละกับโรสโกลด์ทีนี้พอเราพูดกันถึงมาจิวเวลรี่เรารู้สึกว่าวิธีการที่เพชรทั้งเลือกจิวเวลรี่ทั้งสิ่งที่เพชรกำลังมองในแบบเสื้อผ้าอะไรเงี้ยมันส่งผลมาถึงแบบแบรนด์ของเพชรในวันนี้ถูกปะเพราะเรารู้สึกว่าแบบจริงๆในพิพัชราความเป็นแบบพิพัชราจริงๆด้วยแมทชีเรียลที่มันเป็นพลาสติกอ่ะมันมีความเป็นจิวเวลรี่แบบแฟชั่นจิวเวลรี่เหมือนกันทั้งแบบวิธีการสวมใส่ของมันหรือว่าทั้งวิธีที่เพชรเขาเรียกว่าอะไรทำซิลูเอทของเสื้อผ้าอะไรเงี้ยมี thinking method อะไรยังไงในตรงนี้บ้างอะอย่างที่เห็นกันมาตั้งแต่แรกนะคะมันก็ไม่ง่ายจะบอกมันไม่ได้ง่ายแล้วเราก็ไม่ได้มีเจอกันมาตลอดใช่คือจะพูดว่าตั้งแต่แรกที่เห็นกันมามันไม่ได้มีขบวนการที่เป็นแบบเฮ้ยมันจะเวิร์กหรือมันไม่เวิร์กแต่สิ่งสำคัญเป็นรู้สึกว่ามันคือการที่เราเริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบเพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่เพชรบอกได้เลยว่าเพชรรู้ตัวแล้วกันว่าเพชรไม่ได้เป็นคนชอบผ้าขนาดนั้นแบบเพชรไม่ได้อินอ่ะแบบเวลาจับแล้วเพชรรู้สึกเพชรยังคิดอะไรไม่ค่อยออกเพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่เพชรอินอ่ะมันคือการที่เพชรรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันผลิตมาจากแบบไหนบ้างหรือวัสดุธรรมชาติมันคืออะไรอะไรเงี้ยคือถ้ามันเป็นผ้ามันจะต้องเป็นผ้าที่มันแบบวิธีการผลิตหรือกรรมวิธีมันคืออะไรเพชรถึงจะแบบรู้สึกว่าอยากทำงานกับมันเพราะฉะนั้นพลาสติกอ่ะมันคือเป็นหนึ่งในโจทย์สำคัญละกันที่ทำไมเราถึงอินเพราะเพชรคิดว่าเราเห็นเส้นทางแล้วกันว่าตั้งแต่แรกที่เป็นฝาน้ำมาจนถึงตัวที่เราทำเป็นอินฟินิทูดจนกระทั่งขึ้นรูปเสื้อผ้ามันมี process ของมันเลยทำให้วิธีการทำงานอ่ะมันสนุกมากขึ้นกับการที่เราแบบมันจะเป็นอะไรได้บ้างนะอะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกตามตรงเลยตั้งแต่แรกว่าแบบก็อย่างที่เห็นเนาะว่าเราไม่ได้คิดว่าอันนี้มันจะเวิร์กแต่เราคิดว่าเราจะทำโปรเจกต์ออกมาอย่างเดียวที่เราอินกับมันแต่สุดท้ายแล้วพอคนเขาเห็นแบบค
ความตั้งใจหรือว่าประโยชน์ของมันอ่ะมันเลยแบบอาจจะมีคนพูดถึงมากขึ้นมากกว่าพี่ฝนแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยู่ดีๆจะจับพลาสติกมาเป็นเสื้อผ้าอย่างเงี้ยมันค่อยๆมามากกว่ามันไม่ได้มาตั้งแต่วันแรกว่าโอเคเราจะทำพลาสติกที่เป็นเสื้อผ้าไม่ใช่แบบนั้น อย่างที่ทุกคนรู้คือว่าเวลาบอกว่าทำแบรนด์แฟชั่นคนจะแบบโอเคมันจะเริ่มจากผ้าก่อน ใช่ หรือว่าเป็นเศษแบบหนังแต่พอเป็นพลาสติกครับพี่เพชรมีวิธีการสร้างมูลค่ายังไงบ้างสำหรับสินค้าที่เราออกแบบ โหจริงๆพคิดว่ามันคือการที่เราต่อยอดแหละด้วยอย่างที่เราบอกเนาะว่าเราก็เรียนแฟชั่นมาด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะมีวิชั่นละกันว่าเอ้ยเวลาเราทำผ้ามันมีโจทย์อะไรได้บ้างหรือแพทเทิร์นอะไรที่เราสามารถทำได้เพชรก็คือแค่ตีโจทย์แพทเทิร์นอันนั้นอะมาเป็นพลาสติกเพราะสิ่งที่เพชรชอบเพชรบอกได้เลยเพชรไม่ชอบการเย็บผ้ามากๆและเพชรก็ไม่ชอบการรอ ไม่ชอบถ่ายจักรเหมือน เพชร กั นึ น กภาพไม่ออกตัวเองแบบไถจักรเงี้ยนะนึกออกป่ะเพชรไม่ชอบจริงๆอีกเรื่องนึงเลยคือเรื่อง timing เพชรเป็นคนเร็วมากๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องส่งเสื้อผ้ากลับไปแก้แล้วกลับมาอีกทีอ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบต้องรอเราก็เลยพยายามหาวิธีว่าตัวพลาสติกเนี่ยถ้ามันขึ้นรูปได้อ่ะมันแก้ได้เลยเพราะฉะนั้นอีกอันนึงอ่ะที่เพชรรู้สึกมีแพชชั่นสูงมากๆคือการได้ฟิตติ้งกับคนเพราะว่ามันรู้สึกว่าเฮ้ยจากหุ่นขึ้นมาคนอ่ะมันคนละแบบกันเลยอ่ะแต่พอเราฟิตติ้งกับคนอ่ะมันทำให้เห็นว่าเอ้ยคนนี้เขาซั่วทรงเป็นยังไงนะเราสามารถแก้ได้เลยอ่ะแล้วสิ่งที่ไปเห็นคือเขาเห็นตัวเองด้วยว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาดูดีขึ้นจริงๆแบบเขารู้สึกมั่นใจขึ้นหรืออะไรเงี้ยเพราะเลยรู้สึกว่าการที่เราใช้พลาสติกมาเป็นส่วนหนึ่งของการดีไซน์เสื้อผ้ามันเลยมีโจทย์อันนี้ออกมาว่าเฮ้ยมันแก้ได้เลยนี่หว่ามันไม่ต้องส่งกลับไปแก้เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้มันเป็นอีกโจทย์นึงที่เป็นรู้สึกว่ามันสนุกแล้วกันที่มันได้แก้เลยหน้างานแล้วมันก็ได้คุยได้มี conversation ได้อธิบายว่ารู้ไหมคะว่าสิ่งที่ใส่อยู่คือพลาสติกชนิดไหนหรืออะไรเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่เพชรชอบฉะนั้นมันก็เลยตอบโจทย์มาแบบนั้นว่าเอ้ยคนเลยแบบเริ่มพูดถึงเองว่าจริงๆสีพวกนี้มันมีชื่อของมันนะแบบ coral circon hematite อะไรเงี้ยแต่เขาจะเรียกกันว่าไม่ค่ะอันนี้คือแบรนด์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ได้เรียกตามชื่อที่เราตั้งให้แล้วเขาจะเรียกตามชื่อแบรนด์ที่เขาใช้อะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกไปอีกแบบนึงแล้วพอคนข้างนอกมองว่ามันคือพลาสติกแล้วเรายืนหยัดกับความเชื่อยังไงว่ามันคือแบบเฮ้ยมันเป็นสินค้าที่แฟชั่นเนเบิลได้มันเป็นสินค้าที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้อะไรอย่างเงี้ยสแตนกับความเชื่อนี้ยังไงที่สมมติคนนอกมองมาว่าแบบมันก็แค่พลาสติกอะโหจริงๆอันนี้ไม่ง่ายนะพี่รู้สึกพี่ฝนแล้วก็จริงๆมันก็เคยปรึกษาพี่ฝนด้วยแหละแรกๆเลยว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่คนจะเข้าใจง่ายเริ่มต้นแล้วมันเป็นสิ่งที่คนแบบไม่เห็นมูลค่าของมันตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราจำเป็นที่จะต้องให้เขาเห็น transparency เลยของการผลิตของเราว่าเราทำอะไรบ้างนะแล้วเราตั้งใจที่จะทำสิ่งเหล่านี้เพราะอะไรคือเป็นรู้สึกว่าการที่เรายืนหยัดว่าสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะมันมีความหมายกับเรานะมันคือสิ่งที่คนที่เป็นต้องทำงานด้วยอ่ะไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวเขาต้องเชื่อเรื่องเดียวกันว่าเฮ้ยมันไปได้นะอะไรเงี้ยอย่างเช่นฝาน้ำเป็นเชื่อว่าสมัยก่อนคนอาจจะแบบไม่ได้เห็นมูลค่ามันเลยแล้วมองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่มีประโยชน์แล้วกันแต่ในวันนึงที่เราแบบบอกความหมายของมันได้หรือประโยชน์ของมันหรือเราสามารถเก็บออกมาแล้วมันทำให้คนแบบว้าวอ่ะเพี่รู้สึกว่ามันคือกรรมวิธีทั้งหมดกับการที่เราต้องบอกออกไปกับลูกค้าด้วยและคนทั่วไปว่าเฮ้ยกรรมวิธีการผลิตพลาสติกพวกนี้มันไม่ได้เป็นขยะแล้วนะเพราะว่าใช่เราเก็บขยะมาจริงแต่มันคือแมททีเรียลเริ่มต้นแต่สิ่งที่เราเอามาเปลี่ยนพลาสติกที่เราใช้ในปัจจุบันอ่ะมันมีกรรมวิธีอย่างอื่นมากๆที่ถ้าพูดง่ายๆมันคือการเหมือนเราทำลูกปัดขึ้นมาใหม่อ่ะหรือเราแบบผลิตผ้าขึ้นมาใหม่ด้วยซ้ำมันคือกรรมวิธีเดียวกันว่าทำไมคนถึงมองว่าวัสดุผ้าหรือลูกปัดถึง precious อ่ะหรือจิวเวลรี่ต่างๆถ้ามองในมุมจิวเวลรี่ต่างๆทำไมมัน precious เพราะว่ามันมีกรรมวิธีที่ไม่เหมือนคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่อง art and craft sketch จนถึงการผลิตต่างๆเพชรรู้สึกว่าทั้งหมดนี้แหละมันคือการสร้างมูลค่าจริงๆไม่ใช่แค่ว่าเราแค่บอกก็เรารู้สึกอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะมันคือโจทย์โดยรวมว่าเราต้องอธิบายให้เขาเข้าใจเหมือนเราให้ได้ว่าเฮ้ยมันเยอะกว่านั้นตั้งเยอะเลยอะไรประมาณเนี้ยจริงๆมันคือเรื่องของ process ใช่ที่คุยมาทั้งหมดมันเหมือนเป็น process แบบมันคือเรื่องของ process ของการที่เราผลิตอะไรสักอย่างเพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เพชรทำอยู่จริงๆมันคือเหมือนเพชรผลิตฮาร์ดแวร์ขึ้นมา1ตัวแล้วเพชรสามารถที่จะ repeat สิ่งนี้ไปได้เรื่อยๆเพื่อให้ทุกคนเหมือนเข้าใจสิ่งนี้ไปกับเพชรไปเรื่อยๆว่า process ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่กลายเป็นสิ่งที่คุณใส่อยู่มันกลายไปเป็นอะไรคืออะไรมันเลยกลายเป็นแบบพี่ว่าก้อนนี้มันเลยกลายเป็นก้อนที่มัน precious มั้งสำหรับแบรนด์เพชรมากๆเลยตอนที่พี่เพชรสร้างแบรนด์นะพอเขารู้จักประมาณนึงเรารู้มาว่าพี่เพชรเคยไปอยู่นิวยอร์กจากซานฟรานแล้วก็ไปอยู่นิวยอร์กตอนนั้นพออยู่นิวยอร์กทำอะไรบ้างแล้วก็หลังจากนั้นพอเราสร้างแบรนด์เราได้กลับไปที่นิวยอร์กครั้งในการจัดแฟชั่นโชว์ของเราที่นิวยอร์กมันเป็นแบบ full circle moment นะแล้วตอนที่เราอยู่นิวยอร์กให้ฟังหน่อยก็เป็นยังไงตอนอยู่นิวยอร์กโหจริงๆอันนี้พี่อยากบอกเลยว่า
first internship แล้วกันเริ่มต้นที่นิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นเนาะเราก็ยังเด็กมากๆอยู่เพราะฉะนั้นแล้วมันเหมือนแบบความฝันของเรามันเต็มที่มากเลยพี่ฝนก็เริ่มต้นว่าแบบเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้แล้วเนาะแล้วแบบเรารู้สึกได้ว่าแบบมันเป็นเมืองแห่งความฝันอะว่าแบบเราพูดกับใครทุกคนก็มีความฝันหมดเลยอะไรเงี้ยเราเองก็เป็นหนึ่งในคนที่เรามีความฝันตรงนั้นแต่เอาจริงๆเพชรเป็นคนแบบ step by step มากเลยนะจริงๆแล้วในการทำงานแล้วกันแต่จริงๆ mindset หรือเจตนาเพชรข้างในอะเพชรเป็นคนแบบมีโกของเพชรชัดมากเลยเริ่มต้นว่าแบบวันหนึ่งอะเพชรอยากจะมีโอกาสละกันในการกลับมาที่นี่ด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ว่าแบบรู้สึกว่ามันจะต้องมีวันหนึ่งอะที่เราได้กลับมาที่นิวยอร์กแล้วเรามีผลงานละกันไม่ว่าจะเป็นผลงานของตัวเองหรือว่าผลงานที่เราทำงานให้ที่อื่นก็ตามแต่เพชรเชื่อว่าด้วย first internship แล้วเพชรมีแบบไม่ว่าจะนายเองหรือใครที่เราแบบเขาก็จับตามองเราอยู่ถูกป่ะเพราะว่าเราก็ตั้งใจทำงานมากเขาก็แบบอยากทำอะไรในอนาคตเราก็จะแบบพูดความฝันของเราออกไปว่าเราอยากได้แบบนี้นะเราอยากทำแบบนี้แล้วนิวยอร์กเป็นหนึ่งในซิตี้ที่มันเหมือนแบบสูงเกินเอื้อมแล้วกันเอาอย่างเงี้ยแล้วกันมันเหมือนแบบเป็นเมืองในฝันน่ะเพราะฉะนั้นน่ะในวันที่แพทกลับไปอ่ะกับแบรนด์ของเราเนาะพิพัชราว่าแบบเราต้องการจะสื่ออะไรอ่ะมันมีความหมายกับแพทมากเลยนะเพราะว่าคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะเขารู้สึกว่าเพชรอินสไปร์เขาอ่ะว่าใน10กว่าปีอ่ะและเซว่า12ปีที่ผ่านมาเราไปทำอะไรมาบ้างแล้วในวันเนี้ย10กว่าปีผ่านไปอ่ะเรากลับมาในจุดที่เราแบบสามารถมาโชว์ผลงานเราได้อ่ะเพชรรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ความรู้สึกเพชรที่รู้สึกดีกับตัวเองว่าเฮ้ยพี่พัชราเราไม่ใช่แค่เพชรคนเดียวนะแต่ทั้งทีมเลยว่ามันไปในเมืองที่ทุกคนแบบทุกคนก็มีความฝันทั้งหมดอะแต่ in a way too ไปรู้สึกว่าคนที่เขาอยู่ตรงนั้นอะเขารู้สึกว่าเด็กคนนี้มันก็ inspire เราเหมือนกันนะว่าเขาก็ทำตามความฝันเขากับเจตนาที่เขาพูดตั้งแต่วันแรกเหมือนกันใน12ปีที่ผ่านมาว่าเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเส้นทางเขาเลยอะเขาก็อยากจะมาแล้วเขาก็ได้มาก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ละกันว่าเราได้สร้างความรู้สึกดีๆอะว่าเรารู้สึกให้แรงบันดาลใจกับคนอื่นด้วยแต่ in a way เราก็รู้สึกได้รับแรงบันดาลใจเหมือนกันว่ามันก็เหนื่อยอะเนาะแฟชั่น เมื่อกี้ก็เพิ่งพูดกันค่ะพูดกันตั้งแต่เช้าเลยว่าเราอยู่ใน industry ที่มันยากเหลือเกินแล้วมันก็จะมีความท้อแท้เกิดขึ้นสม่ำเสมอแล้วก็ความยากมันก็คืออยู่ตรงนั้นทุกกับเราทุกวันเนาะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์แล้วกันที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันก็ฟินไปได้หลายวันอยู่ อะไรเงี้ยหลายเดือนอะอยู่ได้คิดถึงอะไรที่สุดในนิวยอร์กตอนนี้ถ้าให้นึกถึงเอาจริงๆอะพะชอบ culture ของคนที่เขาแบบออกไปสังสรรค์คุยเรื่อง inspiration ของตัวเองหรือพะชอบเอาจริงพะชอบโมเมนต์ในการที่เราได้คุยกับเพื่อนๆตรงนั้นอะแล้วทุกคนอะเขามีโกของเขาชัดมากเลยอะนึกออกไหมแบบมันจะไม่ได้เหมือนที่อื่นที่ไปแล้วกันเพราะที่อื่นทุกคนอาจจะมีแบบมุมชิลมุมแบบวันนี้อยากพักผ่อนหรืออะไรเงี้ยแต่นิวยอร์กทุกคนจะโฟกัสมากว่า this is my dream and I will follow it นึกออกปะแต่ถ้าฉันไม่อยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวฉันต้องหาวิธีเพื่อให้เข้าไปอยู่ในเส้นทางนี้อ่ะเพื่อก็รู้สึกว่า this is what I miss the most ของนิวยอร์กว่าทุกคนมันแบบ very focus อะแล้วมันทำให้เราแบบเวลาเราอยู่ตรงนั้นเราก็มีความโฟกัสไปกับเขาโฟกัสไปกับเขาหรือว่ามีความอินสไปร์ไปกับเขาก็อาจจะมองในเรื่องนี้ด้วยเราถ้าเกิดว่าวันนี้เราเอาพิพัชรากลับไปแล้วแล้วก็ทุกคนก็ได้เจอเราในอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยในอนาคตเพชรมองว่าเพชรอยากกลับไปทำอะไรที่นิวยอร์กเพิ่มเติมอีกไหมอะไรแบบนี้โหเพชรคิดว่ามันมี so many things เนาะเพราะว่าอย่างที่ไปบอกว่าเราก็ไม่ได้อยากแค่ยืนอยู่ในฝั่งของแฟชั่นอย่างเดียวแหละตอนนี้เพชรก็เริ่มแบบขยายออกไปว่าเราทำอินทีเรียได้ด้วยนะเพราะว่าขยะที่เอามาใช้ในอินทีเรียมันก็เยอะกว่าแฟชั่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราขยายตัว business ของเราไปในด้านอื่นๆอ่ะเพชรเชื่อว่ามันก็สามารถทำประโยชน์ได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นคิดว่านิวยอร์กน่าจะเป็นอีกหนึ่งเมืองละกันที่มันเป็นการโชว์ของอาร์ติสต์อะพี่ฝนรู้สึกไหมเหมือนเวลาที่พี่ฝนไปพี่ฝนรู้สึกป่ะว่ามันแบบพลังสูงพลังสูงมากทุกคนจริงๆมันเหมือนแบบพลังสูงมากไม่เหมือนเป็นเมืองที่เราไปอยู่แล้วมันเหมือนเป็นความฝันหมดเลยอะแต่ว่าพอไปถึงมันจะรู้สึกแบบบูสต์จิตใจมากอะก็เลยคิดว่าถ้ากลับไปมันอาจจะไปในมุมมองอื่นๆแล้วกันว่ามันไม่ใช่แค่ just fashion นะมันอาจจะเป็นในเรื่องของ interior หรือ community ต่างๆที่เราก็พยายาม build ให้มันแบบชัดเจนมากขึ้นอะไรเงี้ยว่าเรื่องของพลาสติกมันเป็นในเรื่องของ material อย่างเดียวแต่บางคนถ้าเขาไม่ได้เจาะลึกอะเขาจะลืมไปเลยว่าจริงๆพิพัชรามันคือ fashion for community นะมันไม่ใช่แค่เรื่องของ material อย่างเดียวอะไรเงี้ยพี่ฝนก็อยากให้คนเขาแบบเข้าใจเรื่องอื่นๆด้วยว่าเราทำเรื่องของ community เป็นหลักนะอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วว่าจุดหนึ่งที่ทุกคนเห็นตอนที่เพชรกลับไปที่นิวยอร์กสิ่งหนึ่งที่ทุกคนน่าจะรู้สึกมากๆคือเพชร bring Thainess ไปสู่ที่นู่นเราว่ามันมีจุดหนึ่งที่ทุกคนแบบ
สังเกตว่าเสื้อผ้าเพชรมีเอเซนส์ของความเป็นไทยอยู่ค่อนข้าง ส เยอะ บายหรืออะไรต่างๆ ที่มันมีความไทยมาก แบบซิลูเอตบางอย่างมันชัด สี อะไรอย่าง อะไรอย่าง เงี้ เงี้ ย ย ทำไมถึงเลือกที่จะดึงสิ่งนี้กลับเข้ามาอยู่ในแบรนด์ตัวเอง เพชรคิดว่าอันเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่บางทีมันก็แปลกใจเหมือนกันแต่เพชร ห คิด รือ ว่า ว่าเราอาจจะไม่รู้ตัว เพราะว่าเพชรไม่รู้ตัว มันอยู่ แต่เพชรเชื่อว่า culture ของความเป็นไทยอ่ะมันอินสไปร์เพชรมากตลอดอยู่แล้ว เพราะว่าเพชรเชื่อว่าอะไรที่มันบ่งบอกถึงความเป็นไทยอ่ะมันคือการใส่ใจแล้วก็ความประณีตแล้วก็ความแบบตั้งใจในการทำงานชิ้นนั้นๆน่ะแบบยกตัวอย่างก่อนหน้าที่เพชรมาเพชรกินข้าวแช่แล้วกันอันนี้ยกตัวอย่างเนาะว่าเฮ้ยบางทีเรามองมันนะเรารู้สึกว่ากว่าเขาจะทำได้แต่ละอย่าง ในสำรับอันเนี้ยมันใช้เวลาเยอะอ่ะเพราะฉะนั้นเพชรก็เลยเชื่อว่าจริงๆ culture ของความเป็นไทยอ่ะมันอยู่กับเพชรตลอดด้วยพอเพชรอ่ะมีความรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจละกันจากคนที่เขาผลิตอ่ะหรือว่าไม่ว่าอะไรก็ตามอ่ะเพชรเชื่อว่าเขาต้องใช้ความใส่ใจอย่างมากความประณีตอย่างมากหัตถกรรมทุกอย่างที่ใส่ลงไปอันเนี้ยแหละเพชรเชื่อว่ามันคือความเป็นไทยเพราะฉะนั้นอ่ะของนิวยอร์กเพชรเชื่อว่าแบบเพชรจะไม่โดดเด่นอ่ะถ้าเพชรไม่เอาความเป็นไทยของเพชรออกไปให้เขาเห็นน่ะเพราะหนึ่งคือเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ลืมว่าเราเป็นคนไทยนะแล้วเขาก็จะรู้สึก appreciate ว่าเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแต่ in a way เราสามารถ adapt ให้มันดูแบบ contempt ได้มากขึ้นแบบเขาสามารถใส่ได้แล้วเขารู้สึกสวยเพราะเอาจริงชุดไทยสวยมากเลยนะใช่ไหมหมายถึงว่ามีความกรีกราย กรีกรายแล้วมันเยอะเครื่องมันเยอะเพราะฉะนั้นจริงๆฝรั่งเขารู้สึกชอบมันมากเลยนะแต่เราแค่ต้องปรับให้เขารู้สึกว่าสามารถใส่กับกางเกงยีนได้นะใส่กับกระโปรงได้แล้วเขายังดูแบบไปไหนได้อะก็เลยคิดว่าอันนี้แหละน่าจะเป็นโจทย์สำคัญว่าทำไมเราถึงยังเอาความเป็นไทยใส่เข้าไปไม่งั้นเราก็จะไม่อยู่นีกเชื่อว่ามันก็จะแบบหายไปได้ง่ายกว่าเขาจำไม่ได้เลยที่ผ่านมามีอันไหนที่เป็นแบบชัดเจนมากที่สุดนอกจากสบายแล้วมีเห็นมีแบบมาลัยคอลเลคชันอะไรอย่างเงี้ยมาลัยเกิดมาได้เพราะว่าเพชรไปทำบุญที่อินเดียก็เป็นการมูเตรูอันนี้มูเตรูค่ะก็คือไปทำบุญที่อินเดียทีเนี้ยก็รู้สึกว่าอยากถวายพวงมาลัยทีนี้ก็รู้สึกว่าแบบด้วยธุรกิจเนาะเราก็ทำเรื่องนี้เราก็เลยคิดว่าเราเลยอยากจะบิ้วพวงมาลัยที่มันมีความเป็นอินฟินิทูดแบบพิวัชราเข้าไปแล้วพอทำขึ้นมาปุ๊บมันก็มีแบบคนส่งมาเต็มเลยว่าเฮ้ยพวงมาลัยมันน่ารักมากเลยอยากได้หรืออะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มแบบเฮ้ยโอเคงั้นพวงมาลัยสามารถเป็นหนึ่งในกิมมิคของคอลเลกชันเราได้นะปีที่แล้วเพชรก็เลยเหมือนทำคอลเลกชันที่อย่างที่เห็นนะคะว่าเป็นมาลัยคอลเลกชันขึ้นมาว่ามันสามารถต่อยอดอะไรได้บ้างเราก็เลยคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันตอบโจทย์นะเพราะว่ามันตอบโจทย์กับการที่เราหยิบอะไรก็ตามที่มันใกล้ตัวเริ่มต้นเพชรรู้สึกว่าการที่เราหยิบอะไรที่มันไกลตัวเราเกินไปสุดท้ายมันไม่ยั่งยืนแล้วมันยากกับการที่เราจะไปหยิบมันมาแต่อะไรที่มันใกล้ตัวมากๆแบบเดินไปปากคลองตลาดก็เห็นพวงมาลัยเลยเยอะมากด้วยมันทำให้เรายิ่งอินสไปร์ว่าอันนี้ก็ทำได้อันนี้ก็ทำได้แพทเทิร์นนี้ก็ใหม่มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวเรามันเป็นแรงบันดาลใจได้หมดมันก็ไม่ยากมันก็เป็นอะไรที่ง่ายสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยพูดถึงสิ่งรอบตัว สิ่งที่ใกล้ตัวแล้วรู้สึกก็คือทำแบรนด์กับพี่ทัพทิมพี่สาวเรารู้สึกว่าวิธีการทำแบรนด์ของเพชรลามีความแบบ girlhood sisterhood มากเวลาไปเจองานของแบบเพชรลาเนี่ยก็มีพี่ทัพทิมหรือว่าเพื่อนสนิทที่เป็นแบบมีความเป็นแบบเพื่อนหญิงมากๆอะไรเงี้ยพี่เพชรเห็นความสำคัญในการแบบทำงานกับพี่สาวหรือว่าทำงานกับคนใกล้ตัวหรือว่าแบบการดึงคนที่อยู่ใกล้ตัวมาเป็นแบบมาซัพพอร์ตเราอย่างนี้บ้างอย่างแรกเลยนะคะถ้าพูดถึงชื่อพี่ทัพทิมเนี่ย เดี๋ยวน้ำตาจะไหลนะคะ ไม่เพชรบอกเลยว่า all the credit ให้เขาหมดเลยเริ่มต้นเพราะว่าเพชรเป็นฝั่งด้านแฟชั่นแล้วก็อาร์ติสแล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับแบบ marketing production ต่างๆแต่พี่ทิมเขาจะอยู่ในฝ้าของ community material ต่างๆหรืออะไรที่มันเป็นประโยชน์ของการเป็นพิมพ์วัชราเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เขาคิดหรือ vision ของเขาเพชรรู้สึกว่ามันใหญ่มากๆเลยเวลาทำงานด้วยกันมันรู้สึกว่าเราเห็นอีกมุมหนึ่งของสิ่งที่เราไม่เคยเห็นอย่างเช่นทำไมต้องจับเรื่องพลาสติกด้วยพี่ทีมตอนแรกไปพูดเขาพูดว่าเพชรเราไม่อยากจะลองดูหรอที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่บอกให้คนเห็นว่าพลาสติกมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะแค่ความคิดแบบนี้เริ่มต้นมันสำหรับคนแบบเพชรมันรู้สึกว่ามันสำคัญนะว่าทำไมถึงคิดในมุมนั้นเพราะเราเองไม่เคยมองเลยว่าฝามันสำคัญสำหรับเราได้เลยแต่เขาพูดว่าไม่เห็นเป็นไรเลยถ้าคอลเลกชันนี้ออกไปไม่เวิร์กเราก็แค่ลองทำดูก่อนเพราะว่าพี่มีความตั้งใจว่าอย่างน้อยถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเริ่มมาเห็นว่าขยะพลาสติกถ้าเก็บเป็นที่เป็นทางมันสามารถใช้อะไรต่อได้เยอะมากเลยนะมันเป็นความคิดที่เป็นรู้สึกว่ามันอินสไปร์หลายคนแล้วสองคือการที่เป็นมีแบบ sisterhood แล้วกันนะแบบสาวๆหรือคนที่เราทำงานด้วยกันเขามี belief เรื่องเดียวกันคือคนที่ทำงานในพิมพ์วัชราส่วนใหญ่เลยแหละแบบ community เราเขาจะมี
mindset คล้ายๆกันว่าแบบมันเป็นประโยชน์ยังไงนะมันทำประโยชน์อะไรได้บ้าง community มีส่วนเกี่ยวข้องยังไงแล้ว2คือเขาจะมีลักษณะนิสัยที่ชอบความเป็นครูเล็กน้อยอันนี้แปลกมากเลยนะคือเขาจะแบบชอบสอนอะว่าเอ้ยพลาสติกต่อแบบนี้นะคะห่วงต้องเป็นแบบนี้นะคะแบบนี้คือวิธีการต่ออันนี้คือแพทเทิร์นอะไรเงี้ยซึ่งเพนไม่ได้สอนเขาอะแต่ด้วย personality ของเขาอะเป็นคนประเภทประมาณนั้นที่เขารู้สึกว่าเขาอยากส่งต่อหรืออยากที่จะ connect กับคนอื่นโดยการสอนหรืออธิบายหรือพูดอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้มันรู้สึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าเราเป็น sisterhood หรืออะไรแต่ว่ามันเกี่ยวกับการที่ว่าเราจะให้คนที่เขามี mindset คล้ายๆเราอะมาอยู่ใกล้ๆเราเพื่อที่เราเองอะจะไม่ต้องเดินคนเดียวแล้ว2คือไปเชื่อว่าถ้าพี่พัชราเดินคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่มีแรงซัพพอร์ตขนาดนี้เราจะมาได้ไงคะใช่ไหมคะก็อย่างที่บอกอะไปก็โทรหาพี่ฝนค่ะเริ่มต้นแบบบางทีแบบต้องการความช่วยเหลือหรือว่าต้องการสิ่งที่เอาจริงๆบางทีมันก็ใช้คำว่าวิจารณ์ก็ได้นะคำวิจารณ์บางทีมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่แย่เสมอนะบางทีมันทำให้เราได้เห็นและเรียนรู้แล้วทำให้เราแบบเติบโตไปกับมันว่ามันมีมุมนี้อยู่นะที่เราจะเปลี่ยนแปลงได้อะไรเงี้ยก็เลยเชื่อว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือการที่เรารวมตัวกันแล้วช่วยเหลือกันมาตลอดมากกว่าก็เลยอยู่รอดค่ะเพราะจริงๆแบบเรารู้จักกับเพชรและคนที่ฝากเพชรไว้กับเราที่ปารีสคือทับทิม ใช่พี่สาวเอง เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกับทับทิมมาก่อนแล้วทับทิมก็เป็นคนมาโทรมาบอกว่าน้องสาวจะมาปารีสแล้วก็แบบมาดูแลให้หน่อยอะไรเงี้ยก็เลยตอนนั้นก็เลยรู้จักกับเพชรแล้วหลังจากนั้นพอรู้จักกับเพชรมาเรื่อยๆแล้วเพชรทำแบรนด์เรารู้สึกว่าแบบทับทิมคือส่วนหนึ่งของ The Humble Size ของพิพัชราที่แบบว่าทำให้ทุกอย่างทุกคนเห็นเสื้อผ้ามันเป็นแฟชั่นก็จริงว่าแฟชั่นมันเร็วมากแต่เหมือนทับทิมเป็นคนที่หยุดตรงนั้นไว้ให้ทุกคนแล้วก็ทุกคนฟังก่อนนะคะคอมมูนิตี้เราเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นมันส่งต่อมาถึงเพชรเยอะมากๆวันนี้เทียบกับวันที่เราเจอกับเพชรวันแรกกับวันนี้ที่น้องพูดนะเรารู้สึกว่าแบบเราเห็นภาพความเป็นคอมมูนิตี้ที่ค่อนข้างชัดขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบพอทุกๆครั้งที่เราเจอเพชรเราจะถามเพชรว่าเป็นไงบ้างคอมมูนิตี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเราเพชรสามารถตอบมันได้แบบชัดขึ้นเรื่อยๆเราก็เลยรู้สึกว่าคำว่าคอมมูนิตี้ของเพชรชัดขึ้นแล้วจริงๆวันนี้ผ่านทั้งทัพทีมผ่านทั้ง Sisterhood แล้วก็ทุกคนในออฟฟิศอะไรเงี้ยงั้นเราถามต่อว่าพอวันนี้มันมาถึงจุดหนึ่งที่เราว่าเพชรน่าจะเริ่มรู้แล้วว่าคอมมูนิตี้ตัวเองเป็นยังไงอธิบายลักษณะคอมมูนิตี้ตัวเองให้ฟังหน่อยว่าเป็นคนแบบไหนทำอะไรมีกิจกรรมอะไรกันอะไรเงี้ยลองเล่าแบบเป็นภาพให้เราเห็นเป็นภาพจริงๆแล้วอ่ะอันเนี้ยถ้าสวยพูดนิดนึงว่าพี่ทิมอ่ะเขาเคยใช้คำนี้ว่าเพชรพี่ไม่ได้อยากมีแฟชั่นแบรนด์นะถ้าพี่อยากจะให้พี่อยู่ด้วยอ่ะพี่ต้องเป็น the big part เหมือนกันแต่ big part ของพี่ที่พี่ว่าเนี่ยคือ community part เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเกิดขึ้นก็คือว่าเราเริ่มต้นจากการที่เราบอกว่าเราถักเชือกเนาะจริงๆพี่วัชราถ้าคนย้อนกลับไป8 ปีที่แล้วอะค่ะเราเริ่มจากการถักเชือกอย่างเดียวเลยมาคาเม่เลยเพราะฉะนั้นอะเราก็เลยจะเข้าไปอยู่กับชุมชนได้โดยการสอนเขาถักเชือกใช่ไหมคะสิ่งที่เราต่อยอดมาก็คือการที่เราอะมีพลาสติกรีไซเคิลขึ้นมาเนี่ยคนก็อาจจะคิดว่าอ๋อตอนนี้พี่วัชราเป็นแบรนด์แบบพลาสติกรีไซเคิลซึ่งจริงๆไม่ใช่เราเอาพลาสติกทุกตัวเนี่ยที่เราผลิตมาได้อะขึ้นไปที่เชียงรายให้เขาต่อเหมือนกันเพราะฉะนั้นกรรมวิธีในการอยู่กับชุมชนนะคะเหมือนกันเลยก็คือสอนเขาว่าอ่ะฝั่งนี้ก็คือถักเชือกฝั่งนี้ก็คือต่อพลาสติกบางทีก็คือตอนนี้มีลูกปัดหรืออะไรเงี้ยเราก็คือส่งเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคอมมูนิตี้ของเพชรพัชราที่มันใหญ่ขึ้นก็คือว่าเราไม่ได้จำกัดว่าแมททีเรียลมันคืออะไรมันไม่จำเป็นต้องเป็นเชือกก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นพลาสติกก็ได้ในอนาคตอาจจะเป็นอะไรอย่างอื่นก็ได้อะเริ่มต้นแต่มันยังใช้หัตถกรรมคนไทยในการทำอยู่เพราะเรารู้สึกว่าจุดแข็งแกร่งของพิพัชราคือไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่มันจะสตรองได้แต่ว่าเราต้องการแบบทั้งหมู่บ้านหรือว่าทั้งทีมงานหรือว่าแบบสายพันธุ์การผลิตของเราเองที่มันต้องแบบไปพร้อมๆกันนี่คือจุดแข็งแกร่งของพิพัชราอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เพชรรู้สึกว่าต่อไปอยากจะพาคอมมูนิตี้ของเราไปทางไหนบ้างเพชรคิดว่าเพชรอาจจะเริ่มแบบดูคนแล้วกันเนาะเพราะว่าเอาตรงๆด้วยตัวของเพชรเองอะด้วยลักษณะอายุเองหรือว่าการที่เราทำงานมาถึงจุดนี้เรารู้แล้วว่าถ้าเราจะขยายองค์กรในเรื่องของคอมมูนิตี้ให้ใหญ่เราจำเป็นต้องมีคนมาช่วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมีการเริ่มเปิดแบบนักศึกษาหรือการหาความรู้ว่าเราไม่ได้เปิดแค่นักศึกษาที่เป็นแฟชั่นอย่างเดียวนะเริ่มมีนักศึกษาที่ทำเรื่องโรงงานนักศึกษาที่ทำเรื่องความยั่งยืนหรือเรียนเรื่องแบบการทำเครื่องจักรหรือเครื่องยนต์เลยอะเพื่อที่เราพยายามจะเปิดวิชั่นว่าพี่พัชราเราจะต่อยอดไปในทางไหนได้บ้างแต่สิ่งสำคัญอะเพราะว่ามันคือคนเลยแหละเราเชื่อว่าเรามาได้โด
โดยศักยภาพของคนเนาะเพราะฉะนั้นการที่เราจะขยายต่อยอดอะเพชรเชื่อว่ามันต้องมีอีกหลายๆคนที่เข้ามาเป็นส่วนร่วมเพราะจุดๆเนี้ยเพชรเชื่อว่ามันคือ8 ปีแล้วเนาะที่เพชรคิดว่าเพชรคิดนานมากเลยนะพี่ฝนอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงเหมือนกันที่มันสำคัญกับการที่เราจะเติมแบบเราจะเดินต่อไปยังไงอะและเพชรเชื่อว่าตัวเองของเพชรอะมันถึงลิมิตของเพชรแล้วว่าการเรียนเพชรมาทั้งหมดอะตั้งแต่เรียนมหาลัยมาจนถึงไปเมืองนอกจนกลับมาหรืออะไรอย่างเงี้ยศักยภาพของเพชรไปทำเต็มที่มาตลอดแต่ตอนนี้เพชรเชื่อว่ามันต้องมีศักยภาพคนอื่นมาเสริมด้วยเพื่อให้เราแข็งแรงในทุกๆด้านเพื่อที่เราจะได้แบบขยับอันนี้ไปได้เรื่อยๆเพราะเพชรคิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเลยพี่ฝนคือมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากในทุกด้านอยู่แล้วแต่เพชรเชื่อว่าธุรกิจทุกคนก็เป็นแบบนี้แหละแต่แฟชั่นสิ่งที่ยากคือมันเร็วแล้วพอมันเร็วปุ๊บถ้าเราตามเพสไปเรื่อยๆอย่างนั้นบางทีเราลืมไปแล้วว่าเราคือใครนะอย่างเงี้ยมันจะลืมตัวตนบางทีเพราะว่าบางทีเราก็ลีดจากคนที่เขาตามเราเนาะเราก็ดูคำเขียนคำคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยบางทีถ้าสมมติเราไม่อยากโดนวิจารณ์เราก็จะไม่อยากทำแบบนั้นถูกไหมแต่บางทีแล้วเพชรเชื่อว่าเราจำเป็นที่จะต้องยืนหลักของเราให้มั่นคงแต่สิ่งสำคัญคืออาจหาคนที่เขามีความรู้แล้วกันมาช่วยเสริมและเติมแต่งให้มันแบบดีมากขึ้นในเรื่องของคอมมูนิตี้โดยเฉพาะเชื่อนอกจากจะแบรนด์ที่ดูแข็งแรงแล้วรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องอาจจะต้องให้เครดิตคือตัวพี่เพชรเองรู้สึกว่าเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหนักแน่นในสิ่งที่ตัวเองเชื่อรู้สึกว่าแบบอาจจะไม่ใช่แค่การฟังเสียงของคนอื่นแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือการฟังเสียงของตัวเองหนักแน่นกับความเชื่อของตัวเองแล้วก็กล้าที่จะลงมือทำกับมัน 100% ทุกครั้งที่เรามาเจอพี่เพชรบอกว่าพี่เพชรหยุดคิดเรื่องงานกันได้ไหมคุยเรื่องอื่นกันบ้างไหมเราแบบกลับไปเชียงรายกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าต้องมีคนอย่างพี่เพชรนี่แหละที่แบบดักแน่นแล้วก็มีความสตรองแล้วก็พร้อมที่จะกลับมาในสิ่งที่ตัวเองเชื่อเท่าที่พี่ฟังมาอย่างที่เริ่มต้นบอกเมื่อกี้เพชรสตรองขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกอีกอันหนึ่งที่แบบเรารู้จักกันมานานเนี่ยพี่ว่าเพชรคอนฟิเดนซ์ด้วยคนรอบๆข้างเพชรมากขึ้นเหมือนกันแบบคอมมูนิตี้ทำให้เพชรแบบคอนฟิเดนซ์ขึ้นในวันนี้อะไรเงี้ยในการสร้างทุกอย่างแบบดีใจที่ได้กลับมารีแคปกันเนาะรู้สึกแบบเพราะปกติเวลาเมาส์กันข้างนอกก็คือเพชรส่วนใหญ่จะมีแต่ปัญหาให้พี่ฝนช่วยแก้ค่ะเราก็โยนกลับมาแบบเพชรพี่ก็มีเหมือนกันยังไงดีนะใช่แต่เพชรเห็นด้วยเลยเพชรคิดว่าคนที่อยู่รอบข้างเราสำคัญมากๆเพราะว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอยู่ได้กับสิ่งที่เราเป็นเพราะว่าถ้าเราเลือกคนรอบข้างที่ดีแล้วเขาเข้าใจเรามันจะทำให้เราแบบเป็นเราได้ไงแต่ถ้าเราแบบอึดอัดไปหมดมันก็จะทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเองก็แค่ต้องเลือกสังคมคอมมูนิตี้ที่มันเข้ากับเราอะไรอย่างเงี้ยรอบหน้าต้องไปเจอกันที่เชียงรายแล้วก็ไปนิวยอร์กต่อก็คือบินจากเชียงรายไปนิวยอร์กใช่สตรีทขอบคุณมากขอบคุณมากๆที่วันนี้ได้กลับมารีแคปด้วยกันแล้วก็แบบมาเล่าให้เราฟังแหละว่าจริงๆเกิดอะไรขึ้นบ้างในชีวิตที่ผ่านมาแล้วก็มาให้เราเห็นว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่สร้างเพชรขึ้นมาจนวันนี้มันเป็นเพชรจริงๆอะไรเงี้ยดีใจที่ได้กลับมาคุยกันอีกเชียร์ค่ะนะคะเชียงรายรอบหน้าเดี๋ยวไปด้วยต้องมาแต่ว่าตอนที่พี่เพชรขึ้นเชียงรายล่าสุดคือที่ปีใหม่เราก็ไป15 วันนะ15 วันเลยเหรอไม่กลับมาไปเลยนานมากเราไปอยู่แค่ที่บ้านข้างบนซึ่งมันไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเราพาเพื่อนขึ้นภูใจใส่เหมือนกันที่หลังบอกนะคะอยู่ทุกวันจริง